19 นาฬิกาประชาชนและนักท่องเที่ยวยังร่วมเล่นสงกรานต์ปาร์ตี้โฟมในวันไหลอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีบริเวณถนนเจิมจอมพลกันอย่างคึกคักท่ามกลางฝนตกและการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทั้งตำรวจและฝ่ายปกครองโดยให้ยุติการเล่นเที่ยงคืน19 นาฬิกา 20 นาทีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเร่งรื้อถอนและตั้งเสาไฟฟ้าใหม่ 11 ต้นบนถนนเจ้าคุณทหารเขตลาดกระบังให้เสร็จภายในเที่ยงคืนนี้หลังพายุฤดูร้อนพัดถล่มเบื้องต้นจ่ายไฟฟ้าเป็นปกติครบทุกพื้นที่แล้วโดยเข้าชี้แจงประชาชนและโฟสกลรัตน์วรวุไรนักร้องดูโอที่บ้านได้รับความเสียหายแล้ว19 นาฬิกานายกสมาคมผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลเผยหลังหารือกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเลขากสทช.ตัวแทนค่ายมือถือ AIS True และ TDRI ที่ทำเนียบรัฐบาลโดยรองนายกเห็นควรให้แยกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการค่ายมือถือและทีวีดิจิทัลออกจากกันพร้อมส่งสัญญาณประกาศใช้มาตรา 44 ให้ทันภายในเมษายนนี้